ก็มาดูลายมืออันนี้ก็จะเป็นลายมือนะไม่ใช่ญาติกันนะจะเป็นเหมือนเพื่อนของพี่เนี่ยเขาก็อายุเยอะกว่าผมสัก11 ปีเนี่ยก็คือเกิดน่าจะราวเกิดปี2519เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะรุ่นเดียวกับพี่หมูเนี่ยน่าจะอยู่รุ่นเดียวกันกับพี่หมูก็คือน่าจะเกิด2519ผมไม่ได้ถามอายุแต่เขาน่าจะอายุสัก43-44นะฮะ เจ้าของลายมือเป็นคนเรียนจบแค่ม.3 ม.6 ไม่จบด้วยซ้ำเป็นคนค่อนข้างที่จะเกเรนะก็คือเป็นคนหลั่นล้านะแล้วก็ไม่เคยทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งนะทำเดี๋ยวก็ออกทำเดี๋ยวก็ออกทำงานไม่ทนเลยนะอยากจะออกก็ออกนะแล้วก็ทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรแต่เหมือนก็ใช้ชีวิตอยู่วันๆเลยอะนะแต่แกเขาเป็นคนแบบออกเหมือนใจร้อนออกเหมือนนักเลงอะไรเงี้ยแต่ก่อนก็มีเรื่องไปโดนเขาตีเขาต่อยหรือไปต่อยตีเขาหรือโดนเขาต่อยตีอะไรเงี้ยทั้งสองอย่างนะเขามีเส้นว่าหนาขึ้นจากเส้นสมองตรงนี้แต่ว่ามันขึ้นปกติเส้นวาสนาหนาจากขึ้นจากเส้นสมองเนี่ยจะเป็นคนมีความรู้ความสามารถหรือเอาความรู้ความเอาสมองเป็นตัวริเริ่มของกิจการหาตังค์นะคือคิดที่จะทำกิจการอะไรขึ้นมานะแต่ว่าผมมาดูแล้วต้นเส้นมันเป็นเหมือนสามเหลี่ยมมันเป็นเส้นเหมือนทำอะไรไม่สำเร็จตั้งแต่แรกเลยอันนี้ไปว่าหนาเข้าเส้นหัวใจมีรายได้แบบเย็นใจหรือรายได้แบบกินเงินเดือนหรืออาจจะเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ยังมีอยู่ก็ได้แต่ความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้ทำอาชีพอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งเหมือนก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเกาะใครกินแต่สมองแต่ว่าเขาทำอะไรก็ล้มเลิกหมดเลยนะไปทำงานบริษัททำได้ไม่นาน3-4 เดือนก็เลิกเป็นแค่เป็นบริษัทแถวบ้านมันเหมือนก็ตรงเนี้ยเป็นเกาะมันเหมือนว่าคิดทำอะไรก็ล้มเหลวหมดก็ได้ผมไม่แน่ใจแต่ตีให้เป็นเส้นเกาะไปเลยเพราะว่าตีให้เส้นว่าหนาเป็นเกาะเหมือนเป็นว่าหนาทำงานใหญ่ไม่สำเร็จหรือว่าหนาทำไม่สำเร็จก็เป็นเกาะตอนต้นเส้นไงเกิดขึ้นจากความคิดแล้วก็เป็นเส้นสรุปด้วยก็คือหมายถึงว่าเป็นอยู่ในมือซ้ายเป็นมือสรุปนะแล้วก็มือฝาจะเป็นว่าหนาเนินจันทร์นะก็คือมีคนอุปถัมภ์แต่ไปว่าหนาหลบลำบากนะเป็นว่าหนามีเกิดมามีคู่อุปถัมภ์แต่ว่ามันอยู่ในมือในมือฝาไม่ได้หนูในมือซ้ายมันไม่ได้มือสรุปก็เลยเขาก็เลยมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์แค่ช่วงแรก
เหมือนก็ว่าเป็นแค่ชีวิตตอนแรกเขาสบายเหมือนตอนเด็กเขาสบายไงเขาก็เลยเกเรไงไม่ว่าหนาเนินจันทร์มีตังกินมีตังเที่ยวไม่ว่าหนาเข้าเส้นหัวใจขนาดเนินจันทร์ตัวนี้ดีนะแต่ว่ามันอยู่ในมือขวาไม่อยู่มือซ้ายก็ลองคิดดูไม่ทำงานทำการเรียนก็ไม่จบแล้วก็ทำงานก็ไม่ทนด้วยนะแล้วก็เขาจะเป็นคนติดเพื่อนขนาดทำงานกับเพื่อนยังทำไม่ได้เลยทำงานกับเพื่อนเขาก็ไปทำงานกับเพื่อนต่างจังหวัดแล้วเขาก็กลับมาเขาบอกว่ากลับมาเพราะคิดถึงเพื่อนงงแล้วคนอายุแบบอายุเข้าไปแบบ30 จะ 40ยังมีแนวคิดแบบเนี้ยไปก็ว่าหนาเนินจันทร์สองมือไม่เหมือนกันอย่างมือซ้ายไม่มีว่าหนาเนินจันทร์เนี่ยผู้มาถามก็น่าจะเริ่มจะหมดละแต่ไอ้มือฝาเนี่ยไปว่าหนาเนินจันทร์ตอนแรกมีคนช่วยเหลือตอนหลังไม่ค่อยมีตรงนี้ก็จะเป็นว่าหนาเนินจันทร์ลอยๆตอนเด็กอาจจะมีคนอุปถัมภ์หรือมีคนเลี้ยงดูอันนี้ก็เป็นลอยๆขึ้นมาไม่ค่อยเห็นผลวาสนาลอยๆแบบนี้แล้วก็วาสนาในมือฝาที่ขึ้นจากเส้นชีวิตไม่ค่อยมีคือจากการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองเนี่ยไม่มีหน่อยหนึ่งมีกระจึงหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอายุประมาณ31 32แต่ว่าก็เข้ามากระจึงเดียวแทบจะเรียกว่าไม่นับแต่เขาก็มีว่าหนาที่เกิดขึ้นในโค้ชชีวิตนะแต่เขาก็ไม่รู้มีตังค์ใช้ตลอดไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ว่าใครให้ตังค์ใช้ไม่รู้ว่าขอตังค์ใครใช้ไม่รู้ว่าทำงานอะไรทั้งนั้นแต่ทุกวันนี้ก็เห็นเขาขับมอเตอร์ไซค์บ้างเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเห็นว่าตรงนี้จะมีว่าหนาที่อยู่ในโค้ชชีวิตแล้วก็ชนเส้นสมองตอนเด็กมีตังค์ใช้แต่ว่าตอนเด็กไม่เรียนนะว่าหนาขึ้นตอนเด็กแต่ประวัติเขาไม่เรียนอันนี้ก็ว่าหนาขึ้นอย่างเส้นสมองขึ้นแล้วก็ชนเป็นเกาะแต่เขาก็ไม่ติดยานะดีเขาไม่ติดยาเขากินแค่เหล้าสูบบุหรี่อันนี้ก็ชนเส้นสมองเป็นเกาะอันนี้ก็ว่าหนาขึ้นมาจากเส้นชีวิตตรงๆนี้ก็ต้องทำงานหนึ่งบทแท้เขาทำจับกังก็ทำได้นะเพราะว่าหนาขึ้นจากเส้นชีวิตแต่ว่ามันขึ้นมาสักแป๊บเดียวเองมันไม่ได้เป็นเส้นว่าหนาที่เข้มแข็งเวลาเขาทำงานหนักก็ทำได้ว่าขึ้นจากเส้นชีวิตแล้วก็มีว่าหนาขึ้นอันนี้ขึ้นเป็นเส้นอาทิตย์น่าจะมีอาชีพการงานจากความรักความชอบตรงนี้ก็น่าจะอายุประมาณสัก35 36แต่มันก็ไม่ได้ขึ้นยาวมากความจริงเขาก็ทำงานกับเพื่อนนะผมไม่รู้ว่าทำอะไรแต่เหมือนช่วยเฝ้าร้านช่วยดูของอะไรนะ
ตัวดีแล้วก็เขามีบ้านชั้นหนึ่งดูเส้นหลักทรัพย์ดูเนินหลักฐานมีบ้านชั้นหนึ่งจริงๆนะเพราะว่าเขาอยู่ในซอยที่ผมอยู่แล้วก็บ้านชั้นหนึ่งเนี่ยก็อยู่ติดกับคลองแต่มันเป็นคลองเล็กๆอะคลองแบบกว้างแค่1 เมตรอะเหมือนคลองในซอยอะแล้วก็คลองที่มันก็จะเป็นสะพานลอยอะเป็นสะพานที่ยาวไปตามคลองเล็กๆอะคลองกว้างแค่1 เมตรอะแต่มีชั้นหนึ่งอะมีแต่เขาจะมีพี่สาวน้องสาวก็ไม่รู้อ่ะที่ดีหน่อยอ่ะที่ไม่เกเรเหมือนกับเขาอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นบ้านชั้นหนึ่งสี่เหลี่ยมชั้นเดียวอ่ะบ้านชั้นเดียวอ่ะสี่เหลี่ยมเกี้ยงๆแบบเนี้ยแล้วมันก็เรียบร้อยด้วยนะแต่ผมก็ไม่เคยเข้าไปเหยียบบ้านเขานะเคยอยู่นอกบ้านหมายถึงว่านั่งอยู่หน้าบ้านเขาตอนนี้ก็ไม่ได้ไปเหยียบแถวนั้นไม่ไปเหยียบบ้านเขาไม่ได้ก็คือไม่ได้คุยกับเจ้าของมือนานเหมือนกันก็ที่บ้านก็มันก็ปกติดีเนี่ยถ้าบ้านชั้นหนึ่งแต่แก่ตัวไปเขาก็มีคนเลี้ยงดูมีเส้นคุ้มกันอยู่ไกลๆไม่รู้ใครจะเลี้ยงแล้วก็ไอ้เส้นคุ้มกันมันก็อยู่ในบ้านเขาก็มีบ้านอยู่นะแต่ผมก็ไม่มีบ้านอยู่ห้องเช่าคนบางคนเขาก็เกเรนะแต่ว่ามันวาสนามันดีกว่าแต่แท้อาทิตย์พวกนี้ไม่มีแท้ว่าหนาข้างบนก็ไม่ค่อยมีอันนี้ก็มีเส้นลาบอันนี้ก็เงินทองไม่ได้ขาดมือมากเดี๋ยวจะมีเส้นลาบอิงไปตลอดแต่เส้นว่าหนาไม่ค่อยดีถึงมีเส้นลาบก็เป็นลาบเล็กๆน้อยๆไม่เยอะแล้วก็เขาก็มีเส้นคุ้มกันกระหนาบไปค่อนข้างยาวความจริงก็มีคนดูแลอยู่ยาวๆมันก็มีจะเป็นญาติแต่จะเป็นน้องสาวเขาก็คงยังไม่ทำอะไรให้มากไม่ให้ข้าวกินได้เลยเพราะว่าในสรุปแล้วก็คือถ้าสรุปแล้วเขาต้องลำบากเพราะว่าเขามีว่าหนาเนินจันทร์แค่มือเดียวมือฝาแต่มือซ้ายเขาไม่มีนะสรุปแล้วก็ถ้าเขาทำงานต้องออกแรงภายหลังแล้วก็มือนี้ก็ถือว่าดูยากเลยนะมันเหมือนว่าเขาเป็นคนไม่มีงานไม่มีการอ่ะแต่ก็มีชีวิตอยู่ได้อ่ะเรียนก็เรียนไม่จบทำงานก็ไม่ทำงานอ่ะเอาพูดง่ายๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะพยากรณ์ยังไงดีก็คือก็อย่างที่เห็นน่ะคือแล้วก็สมองก็เป็นเกาะอันนี้ก็เป็นเครียดไม่ทำงานแต่มีตังค์ซื้อบุหรี่ดูดไม่มีก็ซื้อยาเส้นดูดแล้วก็เส้นสมองจะเป็นเส้นสมองเป็นคนเชื่อตัวเองดื้อรั้น
อันนี้จะเป็นคนเป็นเส้นสมองชั้นครูว่าไม่นับ แต่นี้เส้นสมองเป็นเนื้ออ่อนโยนเป็นคนห้าวแต่ว่าเป็นคนรู้จักหลักผู้ใหญ่เห็นว่าไปเข้าหาเนื้ออ่อนโยนแต่เขามีเรื่องต่อยตีประจำเลยไม่รู้เป็นเรื่องอะไรเขามีปัญหาไม่ถูกใจใครก็ต่อยตีกันไม่รู้เป็นอะไรแล้วนี่ก็อันนี้ก็เป็นเส้นหัวใจ Wi-Fi แต่เส้นหัวใจก็ช่องหมดเปลืองแล้วก็ไปเส้นแตกแง่มเล็กน้อยอย่างเงี้ยจะได้ว่าเส้นหัวใจ Wi-Fi ถ้าเป็นคนมีความรัก Wi-Fi ก็หมายถึงว่าคุยกันวันหนึ่งได้เสียกันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นคน Wi-Fi หมายถึงว่าอาจจะมีการทะเลาะทุ่มเถียงกันก็มือไม้ไปตอนนั้นอะไรแต่ที่ผ่านมาก็เห็นว่าบางทีเขาก็เป็นคนโดนยำเองบางทีก็อะไรก็ไม่รู้บางทีเห็นแต่ก่อนเมื่อหลายก่อนปีเขาก็เป็นงานสงกรานต์พระประแดงนะเขาก็ไม่รู้ทำมีท่าไหนกลับมาถ้าเลือดกำเดาไหลเลยไม่รู้ไปโดนใครต่อยมาผมก็ว่าคิดว่าแต่คนในวงเล่าที่เขาอยู่เขาบอกว่าเนี่ยมันคงจะไปทะเลาะทะล่าอะไรแล้วก็มีคนหัวเราะแล้วหัวเราะไปแล้วก็แล้วก็แบบประมาณว่าเป็นคนเหมือนไม่ยอมคนน่ะนะแต่พอมองว่าไปทะเลาะทะล่าอะไรแล้วแบบมึงยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วก็เกิดเรื่องมาพอเกิดเรื่องมาเลยหยิบมาโดนเขาก็ทืบมาก็จะหยิบมีดหยิบไม้เข้าไปเอาคืนอีกก็ไม่รู้เอาไงก็เป็นผมก็ไม่รู้จะยังไงแต่ว่ามีเส้นหัวใจ Wi-Fi อยู่แล้วก็เส้นสมองไม่ยาวมากเห็นว่าเส้นสมองไปหยุดดำเนินโลกเส้นสมองไปหยุดดำเนินโลกก็จะถ้าเส้นสมองไปหยุดดำเนินโลกแต่ว่ามันมีเส้นโลกเข้ามาพันเยอะอันนี้จะเป็นเส้นสมองขี้โลกแล้วก็ถ้าสมองมีเส้นที่เป็นเส้นโลกเข้ามาพันจะเป็นคนสมองขี้โลกหรือเป็นคนมีความคิดความอ่านที่ไม่ค่อยดีอ่ะทำอะไรไม่มีเหตุผลทำงานทำการก็ไม่มีเหตุผลเรียนหนังสือก็ไม่มีเหตุผลกินเหล้าสูบบุหรี่ก็ไม่มีเหตุผลมีแฟนก็ไม่มีเหตุผลเขาเคยมีแฟนแล้วก็แฟนเป็นแบบติดยาแฟนต้องติดยาบ้าแล้วก็แฟนคนนั้นก็ไม่ใช่ว่านั่นนะแฟนของเขานะแฟนผู้หญิงแล้วก็แฟนผู้หญิงคนนั้นก็มีแฟนอยู่แต่แฟนติดคุกคดีอะไรก็ไม่รู้พอแฟนเก่าของเขาเลิกออกจากคุกมาก็มาต่อยไอ้คนเนี้ยไอ้เจ้าของไอ้มือเนี่ยไม่รู้ว่าเอาหนักเลยอ่ะแบบแทบจะเรียกว่าหน้านี่บวมปูดไปเลยอ่ะแต่ว่ามันก็แต่ดูว่าออกข้อก็ไม่อยากจะเอาคืนเลยนะก็เหมือนกับว่าหนึ่งคือไปแย่งเมียชาวบ้านเขาอะแล้วผู้หญิงคนนั้นมันก็ไม่ใช่ผู้หญิงดีนะผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ใช่ผู้หญิงดีนะแล้วมันก็จะมีเส้นสมองแต่ว่ามีเส้นโลกเข้ามาพันเนี่ย มันก็กลายเป็นเส้นสมองขี้โลก พอเป็นเส้นสมองขี้โลกก็กลายเป็นคนทำอะไรไม่มีเหตุผลอาจจะเป็นคนกินเหล้าเมายาหรือทำอะไรที่ไม่ค่อยดีขึ้นมาไม่ค่อยสมเหตุสมผล
ตรงนี้มีเส้นโลกเข้ามาประกอบนี่ก็ดูยากมีประวัติชีวิตเลยยังดูยากเลยนะอันนี้ตรงนี้เป็นเส้นสมองมีสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ก็กลายเป็นเหมือนมึนเมาได้ด้วยความจริงก็เห็นกินเหล้ากินเบียร์อยู่ประจำแต่เขาเป็นคนรักเพื่อนแต่คนอายุ40แล้วมันเพื่อนฝูงมันก็ไปมีครอบครัวกันหมดแล้วก็เพื่อนฝูงจบปริญญาตรีทำงานทำการหมดไอ้นี่มันจบม.3อยู่คนเดียวมันก็ไม่รู้ว่าหนึ่งเพื่อนแท้มันจะอยู่ไหนหนึ่งเนี้ยผมก็พูดอย่างนี้ผมก็พูดตามความจริงที่เขาเป็นนะผมก็ไม่ได้ดูถูกคนที่การศึกษานะแต่บังเอิญว่าไม่ได้ดูถูกคนที่การศึกษาหมายถึงว่ามีโอกาสเรียนเนี่ยและเรียนไม่จบอีกเรื่องหนึ่งนะกับคนไม่มีโอกาสเรียนเลยก็อีกเรื่องนะหมายถึงว่าคนไม่มีทุนทรัพย์ที่จะเรียนเลยก็อีกเรื่องหนึ่งคนที่เรียนไม่จบก็อีกเรื่องนะแล้วคนที่ไม่ต้องการจะเรียนก็อีกเรื่องนะในการเส้นสมองโลกแต่ว่ามันมีอยู่แค่มือเดียวนะก็คือไปอยู่ในมือขวาแต่มือซ้ายไม่มีมือซ้ายก็เป็นเส้นสมองไปค่อนข้างเนินโลกนะแสดงว่านิสัยเขาเปลี่ยนได้แต่ว่าต่อไปเขาก็คงทำกิจการงานดีขึ้นแหละแต่ว่าก็เชื่อตัวเองเหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็นคนรักธรรมชาติมีเส้นธรรมชาติวิทยาอยู่อันนี้ก็ชอบทำเกษตรมีเส้นสามเหลี่ยมแล้วก็เส้นหัวใจก็เป็นเกาะเล็กน้อยอันนี้ก็มีชื่อเสียงเกี่ยวกับความรักก็แล้วก็มีเส้นหัวใจตรงนี้มีรอยขาดแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ปรากฏมีลูกมีเมียเขาไม่มีลูกไม่มีเมียเคยมีแฟนมีตัวเป็นตนอยู่ไม่นานนะก็เลิกกันหมดเพราะว่าเขาเป็นคนแบบหลั่นล้าเกินไปบางทีก็การงานก็ไม่ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วก็เส้นหัวใจตรงนี้เป็นเกาะเนี่ยก็เป็นเกาะแล้วก็เส้นหัวใจตรงนี้ก็เป็นเส้นสโลปลงเป็นเส้นหัวใจสมาคมเป็นคนชอบเข้าสังคมหรือชอบเข้าหาผู้คนมากหน้าหลายตาเส้นหัวใจสมาคมมันสโลปตั้งแต่อายุน้อยแต่ตอนเด็กๆก็ตั้งวงกินเหล้าอยู่ประจำแต่พอวันระยะอายุเข้าไปแบบยังไงอ่ะผมอายุ33แต่เขาเยอะกว่าผม10 ปีถ้าย้อนกลับไปตอนเพื่อนเขาก็จะจับกลุ่มกันเป็นแบบกลุ่มเด็กชายแถวในซอยเนี่ยก็กินเหล้ากันเป็นพักเป็นพวกกันเงี้ยแต่ถึงเวลามันก็ช่วงเวลาแบบนั้นมันก็หายไปเรื่อยๆนะแต่เส้นหัวใจสมาคมเนี่ยแต่ถ้ามีเส้นหัวใจสมาคมเนี่ยก็จะเป็นคนชอบเข้าสังคมอาจจะเป็นคนชอบมีเพื่อนมากหรืออาจจะชอบออกหน้าออกตาจะเห็นว่าเป็นเส้นหัวใจหักลงหลายๆครั้งบางทีอยู่คนเดียวมันเหงาเส้นหัวใจหักลงบานเลยนะ
แล้วนี้ก็มีเส้นอวดรู้ด้วยอันนี้ไอ้มือนี้ดูยาก มีประวัติยังดูยาก คนไม่ทำงานทำการดูยาก คนที่แบบ ไม่ทำงานทำการดูลายมือยาก ดูยากกว่าคนทำงานทำการเนี่ยโดยความคิดเห็นมุมนะตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมอวดรู้เป็นคนอวดรู้หรือว่าทำกิจการอะไรก็มักจะคิดว่าตัวเองเก่งแต่ทำจริงๆทำไม่เรียบร้อยอันนี้ก็มีเส้นคุ้มกันเส้นคุ้มกันที่สองมือเส้นสีแดงเนี่ยน่าจะมีระยะใกล้เคียงกันคือคุ้มกันไปถึงอายุประมาณ31-32แล้วก็พ้น31-32แล้วก็ไม่ค่อยมีคนเลี้ยงดูก็จะน้อยลงแต่เส้นสมองเป็นเส้นสมองมีเสน่ห์เป็นคนพูดจาดีเป็นคนพูดจามีเสน่ห์เส้นข้างบนไม่ค่อยมีเส้นที่ตั้งขึ้นบนเนินพวกนี้ไม่ค่อยมีเลยวันนี้ก็มีเป็นเส้นเล็กๆอันนี้ก็น่าจะเป็นมีธุรกิจอะไรเล็กๆขึ้นมาแต่ผมก็ไม่รู้เขาทำธุรกิจอะไรแต่เขาทำได้ต้องมีเพื่อนทำนะอันนี้ก็มีเส้นเกียรติยศลอยๆอันนี้ก็เป็นเส้นตัดฝางเนินนั้นอาทิตย์อันนี้ก็แทนเป็นตัดฝางทำให้เป็นมีการเงินที่ไม่ค่อยดีนี่ก็เป็นเส้นตัดฝางเส้นทะเยอทะยานไม่มีเส้นลมทะเยอทะยานไม่มีแอปวิชั่นไลน์ไม่มีคือเป็นคนแบบเรียนก็เรียนไม่จบอ่ะเส้นพฤหัสไม่มีความทะเยอทะยานความทะเยอทะยานเป็นศูนย์แต่ไม่มีเส้นทะเยอทะยานเลยแล้วก็ตัวเขาก็ไม่ทะเยอทะยานเลยนะไม่เหมือนอยู่ไปวันๆเลยแล้วก็คนถ้าไม่มีเส้นทะเยอทะยานถ้าวาสนาไม่ดีนี่ก็จบนะคือแบบความอยากร่ำอยากรวยอยากมั่งอยากมีอยากให้ตัวเองมีฐานะสูงขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเนี่ยไม่มีมันก็จะเป็นข้อเสียมากข้อเสียมากสำหรับคนที่วาสนาไม่ค่อยดีคือวาสนาไม่ค่อยดีแล้วก็ยังไม่ทะเยอทะยานเราพูดง่ายๆว่าวาสนาไม่ดีแล้วยังไม่อยากจะรักความก้าวหน้าแต่ไม่มีเส้นทะเยอทะยานแล้วก็ไปตามน้ำไปตามวาสนาเรียนก็เรียนไม่จบทำงานก็ทำหยุดทำได้ไม่นานทำโรงงานใกล้บ้านทำ3 ที่เดือนออกแล้วผมก็ไม่รู้ว่าปัญหาอะไรไปทำกับญาติผมเขาให้เดือนละ12,000ทำกับพี่ผมนะพี่ที่เป็นญาติลูกพี่ลูกน้องทีแต่ว่าต้องไปทำปราจีนบุรีแล้วเขาก็คิดถึงเขาไปทำงานแล้วก็พยายามจะกลับมาสมุทรปราการคิดถึงเพื่อนผมก็ไม่รู้อะไรแล้วผมก็ไม่รู้จะทายกันแต่ก็จบคลิปนี้วันนี้